นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะที่ผมต้องมากักตัวอยู่ที่บ้านผมได้รับผลกระทบเยอะมากนะไม่สนุกเลยผมไม่ออกจากบ้านนะเป็นเดือนแล้วผมรู้สึกเสียใจผมจะไม่สามารถทำอะไรได้เยอะคือสิ่งที่ผมกำลังจะมาบอกคลิปนี้คือผมอยากมาให้กำลังใจกับเพื่อนๆดีใจตัวเองนานแล้วนะครับที่เราไม่ได้เจอกันคุยกันอะไรอย่างนี้ไม่ต้องห่วงที่ผมไม่ต้องคิดว่าผมวางมุมมองอะไรผิดนะพอดีว่าอยากให้เห็นโลโก้ชัดๆอ่ะโอ้โอเคเดี๋ยวผมขอเลื่อนอะไรใหม่โอเคหวังว่าทุกอย่างจะเห็นชัดไหมอันนี้ผมอยู่ในห้องน้องอ่ะก็อยู่ในมุมโต๊ะคอมนี่มันหลับอยู่โอเคคือนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะอีก1 ครั้งที่ผมต้องมากักตัวอยู่ที่บ้านโห3 รอบแล้วที่ผมได้รับผลกระทบผมก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็ได้รับผลกระทบผมอุตส่าห์ออกไปเดินทางไปถ่ายต่างจังหวัดได้รู้จักหลายๆจังหวัดในประเทศไทยได้พอหายเบื่อบ้างต้องกลับมากักตัวอยู่ที่บ้านแล้วโอ้ดูกักตัวนานแค่ไหนดูดินวดเคราเพื่อโอเคโควิดเนี่ยต้องยอมรับว่ามันทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบมันก็มีบางกลุ่มนะที่ได้รับประโยชน์จากมันแต่ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบแต่ผมก็เชื่อถึงแม้ว่าได้ประโยชน์เช่นบางธุรกิจที่มันเกี่ยวกับการขนส่งหรือการขายออนไลน์เนี่ยมันจะพุ่งช่วงคนอยู่บ้านการทำคลิปอะไรคนเวลาคนมันอยู่บ้านเขาก็ดูคลิปอะไรผมก็เชื่อเหลือเกินมันก็ได้รับผลกระทบในการไม่สะดวกในการเดินทางหรือไปทำอะไรต่างๆนานาสิ่งที่ผมเป็นห่วงเพื่อนๆเนี่ยนะผมเชื่อเหลือเกินว่าการมาอีกครั้งของโควิดในรอบนี้มันทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องสภาพชีวิตเรื่องรายได้ผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งผมเข้าใจไม่เข้าใจได้ไงผมไม่สามารถออกเดินทางไปต่างประเทศมาไม่ได้ตั้ง2 ปีโควิด2 ปีแล้วยังวะมินตั้งแต่ปีที่ผ่านมาใช่ไหมต้นปี2 ปีแล้วนะแล้วรายได้ของผมถ้าเพื่อนๆดูปัจจุบันอันนี้ไปสามารถไปกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งของช่องได้เลยนะคือจะบอกว่าอัลกอริทึมของ YouTube ปัจจุบันเนี่ย YouTube จะเอาคลิปของเราไปใส่หน้าแรกของคนนั้นคือคนนั้นชอบอะไรเขา YouTube จะเอาไอ้คลิปเหล่านั้นมาให้เช่นน้องของผมเขาชอบการท่องเที่ยวใช่ไหมเวลาเขาเปิด YouTube ปุ๊บ YouTube ก็จะเอาคลิปอะไรเกี่ยวกับท่องเที่ยวมาให้เขาดูโดยปัจจุบันหลายๆคนก็มีบางคนหลายคนเหมือนกันถามผมว่าทำไมไม่ลงคลิปเลยช่วงนี้ไม่ค่อยขึ้นเฮ้ยผมลงอยู่แต่ประเด็นคือบางทีแบบมันเช่นผมทำกับข้าวบ้างผมมานั่งคุยอะไรอย่างนี้บ้างบางทีบางครั้งมันคลิปมัน YouTube ไม่ได้เอาไปโพสเพื่อนหลายคนสังเกตเห็นมีแต่คลิปเก่าๆที่มันขึ้นมาถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่พลาดให้กดไลค์กดอะไรกดโน้นกดนี้เลยผมได้รับผลกระทบเยอะมากนะมันก็มีความโชคดีซ่อนอยู่แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง YouTube เลยผมไม่สามารถไปเดินทางได้คอนเทนต์ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแบบแนวแบบท่องเที่ยวเดินทางแต่รายได้มันก็ลดนะจริงๆทุกๆเดือนรายได้ลดมากกว่าก่อนโควิดแต่มันจะมีอะไรกลับมาคือมันก็ไม่ได้ลดอะไรเยอะจะมีในส่วนสปอนเซอร์อะไรเข้ามามันก็ไม่ได้แย่แต่จะบอกว่าจริงผมไปดูในสถิติเดือน4ของปีนี้ดีกว่าเดือน4ของปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าผมลงคลิปมากขึ้นแต่จะบอกว่ายอดเติบโตยอดคนดูเนี่ยมันมากกว่าเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่าผมได้รับผลกระทบแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนได้รับผลกระทบคือสิ่งที่ผมกำลังจะมาบอกคลิปนี้คือผมอยากมาให้กำลังใจกับเพื่อนๆผมเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่สนุกเลยบางคนเนี่ยยิ่งไม่มีเงินอยู่แล้วโควิดมาไม่รู้จะทำอะไรอยู่บ้านทำนู่นทำนี้อะไรก็ไม่ได้ผมไม่ออกจากบ้านนะเป็นเดือนแล้วปัตตานีโควิดหนักมากติดท็อป 10ของประเทศไทยรอบที่3เนี่ยแล้วทุกๆวันมีโควิดขนาดเด็กอายุ3 ปียังเป็นแต่เด็กนั้นคือแบบแข็งแรงมากไปกับตัวเลยคนเดียวชูมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็เชื่อว่าในใจเขาก็มีความรู้สึกเบื่อแต่ผมเชื่อว่าเขาสตรองกันเองด้วยผมโอเคสิ่งที่ผมจะบอกนะว่าปัจจุบันเราได้รับผลกระทบเมื่อก่อนผมก็สงสัยว่าเมื่อไหร่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะหายผมอยากจะรอจะได้ไปถ่ายคลิปทุกอย่างเลยจะกลับมาเหมือนเดิมแต่พอเวลาผมไปแขวนโชคชะตาชีวิตตัวเองกับสิ่งนั้นมันทุกวันนั่งรอเมื่อไหร่เราจะได้วัคซีนได้นู่นได้นี่คือแบบจนไม่ได้ทำอะไรนี่2 ปีแล้วซึ่งภายในสถานการณ์เหล่านั้นผมกลับมาพบเจออะไรบางอย่างนะเอาเป็นว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าผมอยู่บ้านผมมีอะไรหลายอย่างทำมากๆจนผมแบบรู้สึกขอบคุณตัวเองที่มันมีเวลาเหล่านี้เอาเป็นว่าผมทำอะไรบ้างที่ผมจะบอกนะจะบอกว่าวินัยชีวิตของผมมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ
ทุกวินาทีทุกเวลานะแต่จะบอกว่าบางวันอาจจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ปัจจุบันอยู่ในเดือนถือศีลอดนะครับผมเนี่ยถือศีลอดนี่เป็นปลายเดือนถือศีลอดแล้วที่ผมถ่ายคลิปนี้นะใน1 ปีต้องถือศีลอด1 เดือน1 เดือนต่อปีผมจะไม่สามารถกินข้าวกินน้ำไม่สามารถทำอะไรได้เลยตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกผมก็ต้องสำรวมจะบอกว่ามันเป็นการถือศีลนะแล้วผมต้องตื่นมากินข้าวก่อนพระอาทิตย์ขึ้นตี 4 ครึ่งกันตอนเช้าเอาเป็นว่าตัวเองตื่นตั้งแต่3 ครึ่งมาเตรียมกับข้าวมากินข้าวปุ๊บพอตี 5กินข้าวกินอะไรเสร็จใช่ปะผมละหมาดก่อนละหมาดอ่านนู่นอ่านนี้แล้วก็ผมก็มาอ่านหนังสือเกี่ยวกับพัฒนาตัวเอง1 ครึ่งถึง 1 ชั่วโมงและหลังจากนั้นพอพระอาทิตย์ขึ้นผมก็จะไปนั่งสมาธิผมจะไปทำนิสัยเช้ของผมมีอะไรบ้างนิสัยเช้าของผมก็คือผมนั่งสมาธิจินตนาการถึงฝันให้รู้สึกคือเราฝันอะไรแต่ให้เรารู้สึกว่าเรามีมันแล้วมันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราทำอะไรแต่ละอย่างเพื่อสิ่งนั้นในแต่ละวันมันเป็นกฎของนโปเลียนฮิลเป็นกฎ attraction law กฎจักรวาลเพื่อนๆไปศึกษาได้ผมทำไว้แล้วก็ในนิสัยเช้าอย่างหนึ่งคือผมจะขอบคุณสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวสิ่งที่ผมมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีขอบคุณพระเจ้าพ่อแม่ขอบคุณตัวเองอันนี้คือนิสัยเช้าและหลังจากนั้นนะครับถ้าวันไหนผมอ่านหนังสือครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะมีเวลาผมก็จะเรียนภาษาเลยเรียนภาษาผมเรียนภาษาทุกวันปัจจุบันผมเรียนภาษาหนักมากเดี๋ยวนี้ผมก็เรียนอาหรับแต่ว่ากะจะแบ่งเวลาไปโฟกัสกับจีนแล้วก็อาจจะเป็นสเปนหรือญี่ปุ่นภาษาใหม่ของผมญี่ปุ่นเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันเพราะผมเป็นคนชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นมากการ์ตูนอนิเมะมังงะแล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินถ้าผมเรียนญี่ปุ่นผมได้ไวไม่ใช่ว่าเพราะผมมีเคล็ดลับการเรียนภาษาอย่างเดียวแต่เพราะว่าผมก็วันๆก็นั่งดูแต่การ์ตูนญี่ปุ่นอยู่แล้วมันสำเนียงอะไรสุเกะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าในหัวอยู่แล้วนะผมว่ามันไม่ยากแต่ว่าผมกำลังจะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าพอเรียนภาษาเสร็จปัจจุบันผมก็มีการศึกษาเรื่องกราฟเรื่องหุ้นเรื่องเทรดอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้นี่คือนิสัยเช้าผมมักจะใส่อะไรทุกอย่างช่วงเช้าแล้วพอสายๆหน่อยผมทำอะไรสายๆหน่อยผมทำพอเรื่องกราฟเสร็จตลาดวายเสร็จตลาดเบาปุ๊บผมก็จะโฟกัสเรื่องปานายาผมก็เคยพูดกับหลายคลิปแล้วปานายาคือย่อมาจากปัตตานีนราธิวาสยะลาคือผมเนี่ยเอาทรัพยากรของคน3 จังหวัดที่เขามีพัฒนาสร้างมูลค่าแล้วทำตลาดส่งประเทศไทยวางเป้าไว้หลายประเทศทั่วโลกกันเนาะแต่ปัจจุบันมันอาจจะเดินช้าหน่อยเพราะว่าผมก็ทำไม่ได้มีทีมงานอะไรที่มันใหญ่โตแต่มันก็มีก็คือทุกๆวันผมมีการขับเคลื่อนทุกวันวันนี้เราก็มีการลงใน Shopee Lazada เนี่ยเพื่อนๆสามารถนั้นได้เลยนะ PANAYA panaya.pny ตรงเนี้ยสามารถไปดูได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวยังไงผมจะมาประกาศทำคอนเทนต์อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วพอตอนบ่ายตลาดยุโรปมาผมก็โฟกัสเรื่องกราฟิกตอนเย็นผมก็ออกกำลังกายถึงแม้ว่าถือศีลอดผมจะไม่สามารถทำอะไรได้เยอะแต่ผมก็มีการยืดเส้นยืดสายทุกวันแล้วผมก็เนี่ยชีวิตแล้วผมก็นอนผมเป็นคนนอน3 ทุ่มแล้วตื่นเช้าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่แค่ว่าเดือนนี้คือผมเป็นมนุษย์กลางวันผมไม่ใช่มนุษย์กลางคืนคือใครจะไปรู้เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยฉันถนัดทำงานกลางคืนฉันไม่ชอบอยู่กลางวันนี่ไอ้นี่ก็ไม่ผิดอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยแต่อันนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยควรใช้เวลากลางวันในการทำงานแล้วก็กลางคืนในการพักผ่อนทุกอย่างกลางคืนเนี่ยหลายๆอย่างจะมีการพักผ่อนแต่มันก็มีสัตว์บางชนิดสิ่งมีชีวิตบางชนิดบางกลุ่มที่ใช้ชีวิตในตอนกลางคืนเพราะว่าถ้าหากว่ากลางคืนเราพักผ่อนทุกคนเนี่ยมันจะมีการบาลานซ์กันอย่างถูกไหมทุกอย่างมันถูกสร้างให้มันแบบอยู่ในวงจรที่มันเพอร์เฟกต์ละต้นไม้ก็พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่คือชีวิตในประจำวันของผมแล้วเมื่อก่อนนะผมรู้สึกเฮ้ยทำไมผมแบบว่าตกลงตัวเองแบบทำอะไรได้บ้างในช่วงนี้โอเคเดี๋ยวขอดูว่ามันสูบไหมโอเคคือเนี่ยคือสิ่งที่ผมทำต้องยอมรับว่าผมได้รับผลกระทบมากแล้วมันก็เครียดมากๆเมื่อก่อนผมก็สงสัยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหายผมไปแขวนโชคชะตาชีวิตไปกับสิ่งนั้นนะจน2 ปีแล้วเนี่ยถ้าวันนั้นนะผมต้องเอามัวแต่รอวันนี้ผมคงทำอะไรไม่ได้แต่ปัจจุบันผมรู้สึกอยากขอบคุณมันสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเห็นผลแล้วเข้าใจไหมคือผมก็มีไอเดียก่อนที่จะเกิดโควิดแล้วความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยผมอยากจะเดินทางตลอดชีวิตอย่างนี้หรอฉันน่าจะหาอะไรบางอย่างที่แบบว่าฉันสามารถทำมันได้ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่กับที่เพราะจะให้ผมรายได้หรือเดินทางตลอดชีวิตมันไม่ใช่ผมก็อยากจะอยู่บ้านไม่มีใครอยากท่องเที่ยวเดินทางตลอดชีวิตถ้าถามว่าผมยังคงอยากเดินทางไม่อยากแน่นอนแต่แบบตลอดชีวิตจนตัวเองไม่สามารถใช้ชีวิตกับช่วงวัยเด็กกับญาติ
ที่โตมาด้วยกันกับเพื่อนๆไม่สามารถเตะบอลไม่สำคัญไม่สามารถกับพ่อแม่ไม่อะไรมันไม่ใช่เนาะปัจจุบันผมเจออุปกรณ์เจอเครื่องมือเหล่านั้นที่ทำให้ผมมีชีวิตอย่างนั้นเห็นไหมสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆเนี่ยครับผมเชื่อผมรู้ผมเข้าใจเราก็ได้รับผลกระทบในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆหาข้อดีหาอะไรบางอย่างที่มันแอบแฝงภายใต้ไอสิ่งที่เราพบเจอนะวันนี้ยกตัวอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งเขาขายของในตลาดปัจจุบันปัตตานีตลาดปิดมันไปขายในออนไลน์พ่อแม่มันอยู่บ้านได้ถึงเวลามันไปส่งเห็นไหมถ้าไม่เจออย่างเงี้ยมันก็คงคิดไม่ได้มั้งไอ้นั่นนะคือสิ่งที่ผมจะบอกคือทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เราต้องหาว่าไอ้สิ่งนั้นไอ้เหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้มันกำลังจะสอนอะไรบางอย่างให้กับเราไอ้บทเรียนตรงนั้นมันคืออะไรตรงนี้อยากให้เราหาแล้วก็สู้ๆอย่าเพิ่งแบบอย่าท้อนะผมรู้สึกเสียใจเปลี่ยนข่าวข่าวตัวตายบ้างข่าวปกติผมไม่ค่อยได้ดูข่าวแต่มันก็มีโผล่มาใน YouTube เดี๋ยวนี้แบบสำนักข่าวอะไรโผล่ใน YouTube เยอะมากแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือแบบพอเวลาผมเจอเหตุการณ์เหล่านั้นผมก็เข้าใจนะบางคนมันเครียดมากมันแบบเนาะมันไม่มีทางเลือกแต่ส่วนตัวนะผมว่าวิธีการแก้ปัญหาโดยการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเองเนี่ยเฮ้ยทำไมมันโด่งอย่างนั้นเลยเหรอวะมันไม่ใส่เกงในเหรอวะโอ้ยเชียวเนื้อมันบอกมึงพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยเป็นนั่นแหละครับเพื่อนๆนะสู้คือคลิปนี้ผมไม่ได้พูดด้วยการเตรียมพร้อมผมพูดที่มันมาจากตั้งกล้องและจากใจจริงๆเลยอยากให้กำลังใจแล้วผมก็หวังว่าไอ้ชีวิตประจำวันของผมเนี่ยวินัยชีวิตมันถ้ามันสามารถเป็นประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยผมก็ยินดีมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทำอะไรดีวะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคบาย